ทุกคนครับเวลาเราพูดถึงพรมแดงภาพแรกที่เด้งขึ้นมาในหัวคืออะไรครับงานออสการ์แฟชกล่องบูบวาบดาราฮอลลีวูดใส่ชุดหรูหราเดินสับๆใช่ไหมครับใช่เลยค่ะดูเป็นสัญลักษณ์ของความสำเร็จและชีวิตติดแกลมสุดๆแต่เดี๋ยวก่อนนะคะคุณผู้ชมรู้ไหมคะว่าถ้าย้อนกลับไปจริงๆต้นกำเนิดของเจ้าพรมแดงเนี่ยมันไม่ได้สวยงามหอมหวานเลยแต่มันเต็มไปด้วยความตายความหยิ่งยโสและกลิ่นเหม็นเน่าของซากหอยนับหมื่นตัวต่างหากค่ะเฮ้ยเดี๋ยวนะจากความหรูหรากลายเป็นซากหอยเน่าได้ยังไงเนี่ยวันนี้เราจะมาปอกเปลือกพรมแดงกันค่ะรับรองเลยว่าดูคลิปนี้จบคุณจะมองงานประกาศรางวัลไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปค่ะงั้นเรามาย้อนเวลากลับไปไกลๆกันก่อนเลยดีกว่าครับจุดเริ่มต้นจริงๆของพรมแดงเนี่ยมันเริ่มขึ้นเมื่อไหร่ครับต้องย้อนกลับไปถึงยุคกรีกโบราณเลยนะคะในบทละครโศกนาฏกรรมเรื่องอากาเมมนอนเมื่อปี 458 ก่อนคริสตกาลเรื่องมีอยู่ว่ากษัตริย์อากาเมมนอนเพื่อรบชนะสงครามกรุงทรอยกลับมาภรรยาของเขาชื่อไคลเทมเนสตราก็เลยจัดใหญ่เลยค่ะสั่งปูพรมสีแดงอมม่วงเข้มทอดยาวให้เดินเข้าวังอ้าวก็ดูเป็นการต้อนรับวีรบุรุษที่สมเกียรติดีนี่ครับตอนแรกกษัตริย์ก็คิดงั้นค่ะแต่เขาไม่กล้าเดินเพราะในยุคนั้นพรมสีแดงม่วงแบบนี้ถือเป็นทางเดินของเทพเจ้าเท่านั้นนะคะมนุษย์ธรรมดาขืนไปเหยียบถือเป็นการโอหังท้าทายสวรรค์หรือที่ชาวกรีกเรียกว่าฮูบริสค่ะอ๋อคือจะทำตัวเทียบเท่าเทพเจ้าจะต้องโดนสวรรค์ลงทันแน่ๆเลยใช่ไหมครับถูกต้องเลยค่ะแต่สุดท้ายกษัตริย์ก็ทนลูกยุคของภรรยาไม่ไหวยอมถอดรองเท้าแล้วเดินบนพรมแดงนั้นและผลสรุปคือเขาจบชีวิตลงในอ่างอาบน้ำมือของภรรยาตัวเองจ้าจนมีคนแซวว่ากษัตริย์อากาเมมนอนคือเหยื่อรายแรกของพรมแดงนั่นเองค่ะโอ้โหเปิดมาแรงมากเลยนะครับเนี่ยแต่ผมสงสัยอยู่อย่างหนึ่งครับทำไมต้องเป็นสีแดงอมม่วงแล้วทำไมมันถึงดูศักดิ์สิทธิ์ขนาดนั้นที่คุณบอกว่าเกี่ยวกับหอยเน่าเนี่ยคือตรงนี้ใช่ไหมครับมาถูกทางแล้วค่ะในโลกโบราณสีแดงม่วงที่เรียกว่า Tyrian Purple ถือเป็นสุดยอดของสีย้อมผ้าเลยนะคะเพราะมันสกัดจากต่อมเมือกของหอยทากทะเลตระกูลมูเร็กซ์ค่ะแค่หอยทากเองทำไมถึงแพงล่ะครับลองฟังตัวเลขนี้ดูนะคะจะสกัดสีย้อมให้ได้แค่1ถึง 1.4 กรัมต้องใช้หอยถึง 10,000 ถึง 12,000 ตัวเลยค่ะแล้วกระบวนการทำคือต้องเอาหอยมาทุบหมักเกลือแล้วตากแดดให้เน่าเปื่อยท่ามกลางอากาศร้อนจัดอีกลิ่นน่าจะสุดยอดเลยนะครับเหม็นบรรลัยเลยค่ะเหม็นจนมีกฎหมายผังเมืองสั่งให้โรงงานย้อมสีพวกนี้ไปตั้งอยู่ไกลๆใต้ลมห่างจากชุมชนเป็น10กิโลเมตรเลยนะคะด้วยความที่ทำยากขนาดนี้ผ้าสีนี้1 ปอนด์เลยมีมูลค่าแพงกว่าทองคำถึง3 เท่าเลยค่ะโอ้โหสีย้อมคนรวยที่แท้ทรูเลยครับแล้วคนทั่วไปมีสิทธิ์ใส่ไหมครับถ้ามีเงินซื้ออย่าแม้แต่จะคิดเลยค่ะในยุคจักรวรรดิโรมันกษัตริย์ออกกฎหมายผูกขาดเลยนะคะถ้าสามัญชนคนไหนกล้าใส่สีม่วงแดงนี้มีโทษสูงสุดถึงท่านริบชีวิตเลยทีเดียวค่ะบ้าไปแล้วแค่ใส่เสื้อผิดสีถึงขั้นประหารแสดงว่าพรมแดงสมัยก่อนคือสัญลักษณ์ของอำนาจชีวิตและความตายของจริงเลยนะเนี่ยแล้วมันข้ามน้ำข้ามทะเลมากลายเป็นพรมแดงงานบันเทิงแบบทุกวันนี้ได้ยังไงครับจุดเปลี่ยนมันมาเริ่มช่วงยกทุนนิยมค่ะปี 1902 บริษัทรถไฟในนิวยอร์กได้เปิดตัวรถไฟด่วนสุดหรูชื่อ 20th Century Limited ทีนี้เพื่อจะเอาใจเศรษฐีตัว First Class เขาก็เลยปูพรมสีแดงเลือดหมูไว้ต้อนรับผู้โดยสารตอนขึ้นรถไฟค่ะนี่แหละค่ะคือจุดเริ่มต้นของคำว่า The Red Carpet Treatment ที่แปลว่าการต้อนรับแบบ VIP สุดๆเลยนะคะอ๋อจากทางเดินเทพเจ้ากลายเป็นกลยุทธ์การตลาดซะงั้นใช่ค่ะแล้วฮอลลีวูดก็รับไม้ต่อเลยในปี 1922 โรงหนัง Egyptian Theater จัดงานเปิดตัวหนังเรื่องโรบินฮูดเจ้าของโรงหนังก็ปิ๊งไอเดียปูพรมแดงยาวหน้าโรงหนังให้ดาราเดินโชว์ตัวกลางแสงแฟลชไปเลยค่ะหลังจากนั้นงานออสการ์ก็เอาไปทำตามจนกลายเป็นธรรมเนียม pop culture มาถึงทุกวันนี้ค่ะสุดยอดเลยครับแต่ผมว่าลึกๆนะการให้คนมาเดินบนพรมแดงเนี่ยมันต้องมีผลทางจิตวิทยาอะไรสักอย่างแน่ๆเลยทำไมดาราเดินพรมแดงถึงดูมีออร่าจังครับทางวิทยาศาสตร์เขามีคำอธิบายนะคะมันเรียกว่า red attraction effect ค่ะงานวิจัยพบว่าสีแดงจะไปกระตุ้นจริยวิทยาของมนุษย์ทำให้คนดึงดูดสายตาดูมีอำนาจและมีเสน่ห์สูงขึ้นแถมพอเราเห็นสีแดงอัตราการเต้นของหัวใจเราจะสูงขึ้นโดยอัตโนมัติเลยนะคะเหมือนร่างกายเข้าสู่โหมดเตรียมพร้อมตื่นตัวนะคะมิน่าล่ะพอรวมกับไฟสปอตไลท์เข้าไปมันเลยยิ่งดูเป็นพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์แต่คิดดูดีๆนะครับการไปเดินบนพรมแดงยุคนี้ก็แอบมีความน่ากลัวเหมือนยุคกรีกโบราณนะครับยังไงคะ
ก็สมัยก่อนถ้ามนุษย์เดินบนพรมแดงจะโดนเทพเจ้าลงทัน สมัยนี้ถ้าดาราแต่งตัวพลาด หรือทำตัวไม่เหมาะสมบนพรมแดงก็เตรียมโดนทัวร์ลง โดนสารเตียในโซเชียลมีเดียพิพากษาประหารชื่อเสียงได้ทันทีเหมือนกันครับ มันคือ Walk of Shame หรือลานประหารยุคดิจิตอลดีๆนี่เองครับ เห็นไหมคะคุณผู้ชม พรมแดงไม่ใช่แค่ผ้าปูพื้นสวยๆนะคะ แต่มันคือสัญลักษณ์แห่งอำนาจที่ซึมซับประวัติศาสตร์มานับพันปีค่ะ ตั้งแต่ตำนานเทพเจ้าซากหอยเน่ากฎหมายเลือดเดือด มาจนถึงเวทีแฟชั่นที่พร้อมจะปั้นให้คนเป็นดาว หรือจะสับให้ร่วงก็ทำได้ในพริบตาค่ะ ถ้าคุณชอบเรื่องราวสนุกได้สาระเปิดมุมมองใหม่แบบนี้ครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม Zero to Know ไว้เลยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ตอนหน้ากับเรื่องเล่าที่สนุกกว่าที่คิดครับ จากศูนย์สู่รู้สนุกทุกคลิป